นแล้วครับทุกคนโดนแล้วครับโดนอยู่อย่าหลุดด้วยโอ้สายสวยครับนี่ครับผมสายสวยๆครับผมโอ้มันจะหลุดจะหลุดเนาะนะครับสายสวยๆครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเนาะเดี๋ยวมันหลุดตีตื้ออยู่หลายไม้เหมือนกันครับผมกว่าจะกัดต้องเดินลุยป่าลงมาโอ้อย่างรกนะครับนี่ครับผมผลงานเหยื่อทวินมินิครับผมของนานิกอามันโดครับคันก็เหมือนเดิมครับผมอาชิโนดักสวยๆเลยครับ4-5 ขีดต้องมีครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมปลดปลากันครับนี่ครับผลงานไซส์สวยๆเลยครับผมตีตื้ออยู่หลายไม้ครับผมกว่าจะกัดได้โอเคครับผม